สวัสดีครับวันนี้เฮามาย่ำนูกันนะครับโอ้โหสิเป็นยังไงวันนี้ใส่ไว้ที่หัวคำนะครับประมาณ30 หลังได้นะครับก็วันนี้บรรยากาศสีล่มๆแน่นะครับสีล่มๆกับโอ้โหว่าสิเป็นยังไงเนาะนะครับกำลังมากย่ำกันมากนะครับล่มกับแห้งเติบเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อครับอันนี้คือในกระหลุดไปน้ำกันเขียดกระไรเขียดยังอยู่ดีมีแห้งอยู่หลังนี่กับโบพานอันนี้อย่าพลิกไปเลยขออนุญาตแต่งบวงกันครับแต่งบวงแล้วลักษณะแบบนี้ครับยางมาต่อเลยครับนั่นยังอยู่ครับมาอีกไม้นึงครับมันนี่คือบนนอลมคักเลยขออยากแต่งบวงกันครับมันท่านออกบ่ไม้นี่แต่งบวงครับนี่ครับลักษณะการใส่บัวผ้ามาอีกไม้หนึ่งครับคือผมว่าเขียดตั้งทีเนาะไม่ใช่แปลนแต่เนาะเงียบคักเทสเนี่ย
อนครับต่อครับไปหมายไหมครับหลังนี้บ้านครับโมโดนถือนูทองขาวป่ะนี่ว้ายนูทองขาวเมียดปดขึ้นครับยิงต่ออีกไม้หนึ่งครับคือเก่าคือเก่าคือบนนอครับนี่ลมครับเห็นขนมวัวโตอยู่ถึงนูขาวตัวเดียวกับปดถิ่มมาพอเอาตัวนี้ผ่านแตงบ่งนะครับยามมันต่อครับอยู่บนนอคือหนิ่งแท้เนาะใส่ประตูนี้ว้ายไปแล้วครับปัดแล้วไปแล้วหลวดเก่าจังกิ้วเลยดูดี
เกาใส่หลังเดียวไปออดรอดเลยเสียดายเลยครับอีกไม้หนึงเสร็จแล้วคันบัวคันบัวบ่เห็นครับขออนุญาตหาก่อนข้าวหนึ่งครับสรุปหาบ่เห็นครับเสียหาบ่เห็นหลังรูปบ่ถือได้อีกตัวเลยมื้อนี้โอเคครับขอปิดคลิปแค่นี้เด้อครับ